สวัสดีครับวันนี้มาทำคลิปประแจครับประแจสำหรับขันตะเกียงเจ้าพายุครับนี่ครับมันจะเป็นประแจแบบนี้นี่ครับบางๆแบบนี้มันจะมีแถมมาในกล่องตะเกียงใหม่ครับที่เราซื้อตะเกียงใหม่ครับมันจะมีแถมมาไม่งั้นก็หาซื้อในเว็บครับมีจำหน่ายเพราะว่าไอ้ประแจพวกนี้เนี่ยมันใช้ขันพ่นไฟครับขันพ่นไฟของตะเกียงขันนมหนูขันหลักอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าทำมาเพื่อใช้แก้ไขตะเกียงโดยเฉพาะนะครับเนาะเนี่ยครับเช่นจะขันหลักพ่นไฟนี่ก็จะเข้าได้พอดีเข้าแล้วก็ขันเข้าได้พอดีเลยใช้งานง่ายครับเพราะช่วงระยะเนี่ยมันจะใช้ประแจธรรมดาขันไม่ได้ใช้ประแจเลื่อนประแจธรรมดาถ้าจะใช้ก็ต้องเอาไปเจียให้มันบางๆแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ขันอันนี้ก็มาทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพราะมีปัญหาว่าไขพ่นไฟไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรพวกนี้ครับก็ทำคลิปแบ่งปันกันครับเพื่อที่จะทำให้คนที่มาจุดตะเกียงเจ้าพายุใหม่ๆเนี่ยได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะแบ่งปันกันครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ